ดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเอ็มและไทย2 เพื่อนรักที่บ้านอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองทั้งสองเดินทางเข้ามาหาชาวบ้านในตัวเมืองเพื่อจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวตามความฝันที่พวกเขาตั้งใจไว้พวกเขาได้เช่าอาคารพาณิชย์ภายในซอยเล็กๆใกล้กับศาลพระการซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเมื่อย้ายเข้ามาแล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันทำความสะอาดและจัดเตรียมร้านพอตกเย็นก็พากันมานั่งเล่นพูดคุยบริเวณหน้าร้านไม่นานก็มีรถกระบะรับจ้างขับมาจอดที่บ้านฝั่งตรงข้ามของพวกเขาซึ่งดูจากข้าวของที่ขนมาก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นคนเช่าบ้านใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เหมือนกันหญิงสาวฝาแฝดหน้าตาน่ารัก2 คนได้ลงจากรถและทยอยขนของเข้าบ้านเฮ้ยไอเอ็มเพื่อนบ้านใหม่น่ารักขนาดนี้ไม่เหงาแล้วแหละพวกเราอย่าแซวเสียงดังสิวะเขาเป็นผู้หญิงที่เพิ่งย้ายมาใหม่เดี๋ยวเขาก็กลัวพวกเราหรอก2 สาวเมื่อได้ยินเสียงจากฝั่งตรงข้ามก็หันควับมามองที่เอ็มและไทยใบหน้าที่จ้องมองมานั้นดูสะสวยแต่ทว่าดวงตาของสาวแฝดนั้นกลับกลวงโบเอ็มที่เห็นแบบนั้นก็ผวาจนต้องรีบเบือนหน้าหนีมึงเห็นเหมือนกูไหมวะไอ้ไทยอะไรของมึงวะไม่เห็นจะมีอะไรเลยไทยได้หลงรักสาวเพื่อนบ้านตั้งแต่แรกเจอเขาได้แต่แอบมอง2 สาวอยู่ห่างๆเมื่อเวลาผ่านไปได้หลายเดือนกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวของพวกเขาก็ดำเนินไปได้ด้วยดีแต่พักหลังๆมานี้ต้องได้ปิดร้านตั้งแต่หัววันเพราะมีข่าวลือแปลกๆถูกพูดคุยกันไปทั่วเมืองฝูงลิงเจ้าถิ่นที่เคยมีจำนวนมากต่างล้มตายไส้ทะลักและหนีหายไปอย่างปริศนาพวกมันลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วโดยไม่ทราบสาเหตุบางก็ลือกันว่าพวกมันถอยหนีกลับเข้าป่าแต่หากเป็นคนในพื้นที่จะรู้ดีว่าพวกมันไม่มีป่าให้กลับแล้วศาลพระการแห่งนี้ไม่ต่างจากบ้านของพวกมันเอ็งเห็นข่าวนี้หรือยังวะมีคนเจอศพลิงว่ะถูกควักไส้ออกมาหมดเลยใครมันเป็นคนทำวะสักวันเจ้าพ่อพระการจะต้องเล่นมันแน่ทั้ง 2ไม่ได้สนใจหรือหวาดกลัวต่อข่าวลือนั้นต่างพากันเปิดร้านขายของกันอย่างปกติจนกระทั่งในเย็นวันนั้นเองขณะที่พวกเขากำลังจะปิดร้านก็เห็นสาวบ้านตรงข้ามเปิดหน้าต่างบ้านออกมาพอดีไทยยิ้มทักทายให้กับ2 สาวแต่ยิ้มได้ไม่นานสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเพราะมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยคละคลุ้งออกมาจากหน้าต่างบ้านของ2 สาวกลิ่นโชยข้ามถนนมาถึงอีกฝั่งจนไทยและเอ็มต้องใช้มือปิดจมูกเอาไว้เก็บหมาตายไว้ในบ้านหรือเปล่าเนี่ยในระหว่างนั้น2 สาวก็ได้จ้องมองมาทางพวกเขาด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจเฮ้ยเขามองมาแล้วสงสัยพวกเราจะคุยกันเสียงดังเกินไปว่ะทั้งคู่ทนกับกลิ่นเหม็นเน่านั้นไม่ไหวจึงรีบพากันเก็บร้านตั้งแต่หัววันคืนวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากพวกเขาจึงได้แง้มหน้าต่างไว้เพื่อให้อากาศถ่ายเทก่อนที่ทั้งคู่จะพลอยหลับไปกลางดึกคืนนั้นเองเอ็มรู้สึกตัวขึ้นมาเพราะมีแสงไฟที่ส่องแยงตาเขาเข้ามาจากช่องหน้าต่างเมื่อเพ่งสายตาไปยังช่องหน้าต่างสิ่งที่เห็นก็ทำให้หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นหน้าของสาวแฝดบ้านตรงข้ามลอยละล่องอยู่ตรงช่องหน้าต่างทว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือผ
วกเธอมีไส้พร้อมกับเครื่องในห้อยระยงระยางเต็มไปหมดเอ็มรีบเบือนหน้าหนีและรีบปลุกไทยขึ้นมาในทันทีไอ้ไทยตื่นกูเจอกระสือไทยตื่นมาด้วยความมึนงงก่อนจะมองไปยังทิศทางที่เอ็มได้ชี้ไปสิ่งที่เขาเห็นคือใบหน้าของหญิงสาวที่เขาแอบรักและแอบมองมานานหลายเดือนตอนนี้เธอมีเพียงแค่หัวกับไส้ไถที่เห็นอย่างนั้นก็ตกใจจนเป็นลมหมดสติไปเช้าวันต่อมาทั้งคู่ตัดสินใจปิดร้านและเดินทางไปหาหมอผีชื่อดังแถวระแวกนั้นพวกเขานำเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าให้กับอาจารย์คมฟังอาจารย์รู้วิธีรักษาพวกเธอหรือเปล่าครับถ้ามีอะไรที่ผมพอจะทำได้ผมจะช่วยทุกอย่างเลยวิธีรักษากระสือน่ะมันไม่มีหรอกมีแต่จะต้องปราบมันเท่านั้นแหละในเย็นวันนั้นอาจารย์คมก็ตัดสินใจเดินทางมาพร้อมกับเอ็มและไทยเมื่อมาถึงที่ร้านอาจารย์คมแกก็มีสีหน้าท่าทางแปลกไปข้าได้กลิ่นสาบแรงมากมันมาจากบ้านหลังตรงข้ามนี่แหละตกดึกของวันนั้นทั้งสามก็ตัดสินใจบุกไปที่บ้านของสองสาวเมื่อไปถึงก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าคล้าคลุ้งออกมาจากในบ้านอาจารย์คมได้เคาะประตูเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆเมื่อเห็นว่าประตูไม่ได้ล็อกทั้งสามจึงถือวิสาสะเปิดประตูบ้านเข้าไปเอ็มและไทยสาดส่องไฟฉายไปทั่วบริเวณบ้านจนเจอเข้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิดศพลิงน้อยใหญ่ถูกขวานไส้นอนตายเกลื่อนกลาดเน่าอืดเต็มไปด้วยหนอนยัวเยียทั้งสามเดินมาหยุดที่หน้าเตียงของสองสาวอาจารย์คมดึงผ้าห่มที่คลุมอะไรบางอย่างออกมาสิ่งที่เห็นนั้นคือร่างอันไร้ศีรษะของสองสาวที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงทันใดนั้นเองลมแรงก่อพัดกันโชกเข้ามาทำให้หน้าต่างทุกบานในบ้านเปิดออกแสงสว่างวูบวาบพุ่งตรงเข้ามาจากช่องหน้าต่างบ้านพวกมึงเข้ามาในบ้านกูทำไมเจอตัวสักทีเองสินะที่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้คนแถวนี้ข้าตามหาพวกเองมาหลายเดือนแล้วกระสือสาวแยกเขี้ยวและกรีดร้องขึ้นอย่างดังอาจารย์คมรีบหยิบอาวุธคู่กายของแกออกมาจากย่ามมันไม่ใช่มีดหมอที่หมอผีทั่วไปใช้แต่มันกลับเป็นเคี้ยวเกี่ยวข้าวที่มีสีเงินดูแปลกตากระสือสาวลอยพุ่งตรงเข้ามาที่อาจารย์คมอย่างเร็วอาจารย์คมแกไม่รอช้าใช้เคี้ยวสีเงินเกี่ยวเครื่องในของมันพร้อมดึงฟาดลงกับพื้นอย่างแรงมันชักดิ้นชักงออยู่บนพื้นสักพักหัวใจที่เต้นรัวของมันก็ค่อยๆเต้นช้าและหยุดนิ่งไปเมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงไปแล้วทันใดนั้นเองดวงไฟดวงที่สองก็ลอยละล่องเข้ามาในบ้านกระสือแฝดผู้เป็นน้องสาวได้มองไปรอบๆห้องด้วยความสับสนเธอมองเห็นร่างของพี่สาวนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นกระสือสาวผู้เป็นน้องก็ร้องไห้ออกมาด้วยความโศกเศร้าเธอร้องออกมาเหมือนกับจะขาดใจตายพวกเองทำเวรทำกรรมมามากพอแล้วทิ้งสังขารนี้แล้วไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีเถอะเมื่ออาจารย์คมพูดจบกระสือสาวผู้เป็นน้องก็ลงไปนอนแน่นิ่งข้างกายของพี่สาวก่อนที่แสงประกายในตัวจะค่อยๆดับไปและร่างของทั้งสองก็ค่อยๆสลายกลายเป็นผุยผงไปในที่สุดไปจากที่นี่กันเถอะข
ข้าทำได้เพียงแค่นี้แหละ ถ้าเลือกได้พวกเขาก็คงไม่อยากมาเป็นกระสือแบบนี้หรอกมันเป็นผลเวรผลกรรมที่พวกเขาก่อไว้พวกเองช่วยอะไรไม่ได้หรอกที่ช่วยได้ก็แค่ทำบุญให้เขาเท่านั้นแหละหลายวันต่อมาหนังสือพิมพ์ก็ได้ลงข่าวว่าพบศพลิงจำนวนมากที่บ้านหลังหนึ่งเอ็มและไทยที่รู้เรื่องราวทั้งหมดก็ได้แต่ปิดปากเงียบเพราะอยากให้พวกเธอทั้งสองได้จากไปอย่างสงบโดยไม่มีคำคอรหาจากเหล่าชาวบ้านหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครพบเจอกับกระสือแถวบริเวณนั้นอีกเลยก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องกระสือแฝดศาลพระการหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ